สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพ่อหวานสุนันทุมาครับกับช่อง Facebook บ้านนอกคอกหน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็ช่อง YouTube พ่อหวานสตูดิโอวันนี้พอดีผมมีรายงานข่าวครับพยากรณ์อากาศพายุฮอนด้าครับกำลังเคลื่อนตัวเขามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับทางอำเภอกุดขปุ่นทีละเคลื่อนตัวจากไซเลยทีเคลื่อนตัวจากเทียงหน้าครับลงไปสู่ทงในตรงหน้าพุ่นละครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ทางภาคอีสานของเฮามันก็ฝนแรงครับหลังจากที่ประสบปัญหาพายุโพดุลนะครับเขามากระนำในรอบแรกครับพอดีหลังจากหันมันค้นไปบวงสรวงไหวหลายหรือแนวใดบุเพิ่นก็บ่ตกอีกเลยครับพายุโพดุลนี่สงสัยเราสิมีแต่คนว่าให้เราเศร้าตกซาเราก็เลยเศร้าตกเครียดหนีไปบักสานใหญ่ครับเนี่ยกระแตเลียนตัดทางมันโอ้ยเห็นอยู่พี่น้องเลียนเขาป่านี่ละไปทางไหนเนาะบ้านนี้เนาะเห็นประจำเลยครับกระแตตัวนี้ยังเหมือนเศร้าส่วนบรรยากาศด้านข้างๆนี่ก็เป็นไฮมันครับซึ่งก่อนหน้าหันก็ปลูกมันไว้ในช่วงของเดือนหกปลูกวันเดือนหกไว้ฝนถื่นลงมาบางหันนี่ก็เฮ็ดให้เกิดความเสียหายคือมันเน่าก็เลยได้ไถปลูกไม้นะอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าปลูกมันเดือน11ปลูกยามนี่ก็สิไปเก็บเกี่ยวพุ่นล่ะครับปลูกยามนี่สิไปเก็บเกี่ยวอีกก็ตอนเดือนมิถุนาปีหน้านะครับลองเบิ่งเปลี่ยนฤดูเบิ่งหามันบ่เน่าทางไกลๆที่เนี่ยไปเห็นเขียวๆพุ่นก็เป็นมันที่มันเหลือต้นมันแน่ครับหัวนั่นจักสิยังน้อยยังหลายซ้ำใดดอกพุ่นละฮ้อนยามขุดจังว่ากันใหม่อีกทีนึงแต่ว่ามื้อนี้ครับพายุกำลังเคลื่อนตัวนี่ครับพายุฮอนด้ากำลังสิเคลื่อนตัวลงไปพูนล่ะครับตรงไหนตรงหน้าพุ่นละไปเบิ่งหม่องมันสิไกลน้ำแน่จักหน่อยนะครับได้ยินพอเราว่ามันเขาเหี่ยวไปเลยเด้ว่าซั่นไปหาสูบน้ำสูบในใส่แน่ว่าซั่นเป็นคำสั่งออกมาแล้วห่วยต้องปฏิบัติตามเด้ บ่เฮ็ดปฏิบัติตามเพิ่นบ่ได้มูลเพิ่นเด้เฮ็ดกตัญญูกตเวทิตาเพิ่นว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครับเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเลี้ยงเพิ่นซะแล้วเฮ็ดจังได๋แหละแนวเกิดเป็นเกษตรกรบ้านเฮาเนาะทั้งนี้ก็ไข่แน่อยู่ดอกครับหม่องทั้งห้องทั้งคู่ทั้งฝายมันก็ยังงามอยู่เป็นแต่ได้เกี่ยวอยู่ดอกมองนี้ละสิได้เฮ็ดแนวก็ได้อย่ากินคำใหญ่เลยติเนาะคันมันได้เข้าบ่หลายก็ต้มสดเอาก็ได้ตัว เอ้เอาอีกจักหน่อยครับพายุกำลังสิเคลื่อนตัวนะครับเคลื่อนตัวไปลงกลางทุ่งนาวางทั้งพูนล่ะครับทั้งไต่พุ่นล่ะเขามันเหี่ยวทั้งพุ่นเอาจังใดนั้นจังติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวกำลังสิเคลื่อนตัวไปเรื่อยพุ่นครับนกเจ้าขาวบินเบิบขึ้นโอ้หัวเสาจักบาทเด้นกก็ได้เป็นตะแสบอยู่ตัวบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับยามมื้อเช้ามันก็เป็นสิจะอากาศดีในจังหน่อยเด้แต่เมื่อยเนี่ยแต่สุกลอยแล้วเดี๋ยวนี้ หายใจสิบติดหายใจทั้งปากเลยดิเศร้างาบไปหมดแล้วครับไปเบิ้งทุ่งหน้าติดตั้งเครื่องพายุฮอนด้านะครับมื้อนี้เขาปกคลุมทุ่งหน้าหมองมันแห้งมันเหี่ยวหมดละอย่างแน่นอนแล้วล่ะครับตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับทุ่งหน้าหมองนัดหมายกันว่าสิมาสูบน้ำใส่นะครับหมองที่พายุฮอนด้าสิเคลื่อนตัวมานี่แหละครับนี่นะครับเขาก็ได้พี่น้องเป็นตะลิตูนศาสตร์ได้ทั้งเทือก็ได้ลองสูบใส่เบิ้งจักหน่อยครับถ้ามันขึ้นมันแห้งๆนี่คือสิบ่ขึ้นเลยล่ะนะครับแต่ว่าก็ลิตูนศาสตร์หมองที่เพิ่นกำลังสิออกห่วงข้าไม่คนก็บ่ได้ต่อแขนต่อขาเลยเนี่ยนี่ เฮ้ยอีหยังก็ได้นี้บ่มุมแต่แนวเดียวเนาะข้าเป็นคนก็บ่ได้ต่อแขนต่อขาเพิ่นว่าคันแม่นเข้าก็ว่า
บ่มีน้ำช่วงเขามันกำลังสิเป็นเม็ดเป็นหน่วยกำลังสิเป็นห่วงนะครับก็เลยสิมาสูบน้ำใส่เพื่อม่วนมันเหลือนะครับเพื่อม่วนมันเหลือจักเล็กจักน้อยก็เอาตัวบ่ได้เฮ็ดแนวทางยานบ่มีแนวเขาปลูกอยู่เด้คันบ่มีแนวเขาปลูกนี่บัดเลยครับปีหน้าก็บ่มีทุนสิต่อสู้ต่อไปส่วนม่วนนี่ก็คือสิบ่ได้ขึ้นแล้วล่ะหามผีตกประสาทแล้วล่ะม่วนนี่ม่วนนี่ก็หามผีตกประสาทแล้วล่ะตายคักกันล่ะพี่น้องเอ้ยก็สิสูบน้ำขึ้นมาเพื่อให้มีความชุ่มชื้นนิดจักหน่อยเพื่อม่วนมันยังเขียวอยู่ถ้ามันตึงเนี่ยก็สิไข่กลัวเสียหายไป100%เลยจัก20%นี่ก็เอาแล้วเนาะไข่กลัวบ่ได้เพิ่นว่ากำขี้ดีกว่ากำตดซะแล้ว เอ้ยเป็นไปได้บ่กำทั้งขี้บ่กำทั้งตดละข่อยติเอาหลังจากหันก็สิไปติดตั้งเครื่องครับบัดทีนี้ไปเคลื่อนเครื่องลงมาติดตั้งสูบน้ำขึ้นมาให้นี่แหละครับเพื่อมันสิขึ้นมาแนวม่วนที่ม่วนตายแล้วมันก็บ่ขึ้นดอกนี่ล่ะอาศัยว่าม่วนกำลังสิถอดเกสรเข้านี่ล่ะโอ้ยเป็นตะห่วงใหญ่ดีเด้กันว่ามีน้ำมีในทรงว่าซั่นว้ายมันก็งามประโทษเลยเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งการติดตั้งเครื่องกันเลยครับนี่แหละครับเสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้ครับคือเสียงพายุฮอนด้าครับหลังจากที่เฮาได้คุยกันไว้ว่ามื้อเช้านี่เขามันแห้งหลายครับก็ได้มาติดตั้งเครื่องนี่ของแท้แล้วครับบัดนี้ถูกขึ้นมาครับใส่ให้หน้ามองที่เขามันแห้งมันตายแล้วครับทางตรงมองว่าพุ่นละพี่เจนั่นเดี๋ยวตอนแรงครับสิมารายงานอีกทีนึงเดี๋ยวฉันกันในคลิปหน้าครับหลังจากที่เฮาได้สูบน้ำใส่หน้าปล่อยน้ำใส่หน้าน้องปล่อยน้ำใส่หน้าน้องจังพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ